รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยวันนี้ค่ะทุกคนเพชรจะพาทุกคนไปทำ DIY ช่อดอกไม้กันค่ะ然后现在我们整理叶子，然后叶子的部分，ดอกกล้วยไม้แวนด้าภาษาจีนใช้คำว่าว่านใต้หลานว่านใต้หลานก็คือกล้วยไม้แวนด้าค่ะสวัสดีค่ะ大家好欢迎大家观看จีนจามจานวันนี้ค่ะทุกคนเพชรจะพาทุกคนไปทำ DIY ช่อดอกไม้กันค่ะใครที่เป็นสายชอบทำงานฝีมือสวยๆงามๆนะคะจะต้องรอดูไว้เลยเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงตอนนั้นนะคะ เรามาดูความน่ารักของสัตว์กันก่อนดีกว่าค่ะยาน้องยาน้องเป็ดมีวัวด้วย还有牛哦牛它在吃草兔子 Yesterday your friend bit me you know Hey, this one has blue eyes. oh ทุกคนตรงนี้มีความรู้ให้อ่านด้วยนะคะเขาบอกว่าเจ้าทูจือหรือว่ากระต่ายเนี่ยมีสายตาที่กว้างมากๆเลยนะคะสามารถมองได้เกือบ360องศาเลยค่ะทุกคนและอีกอย่างนะคะตัวเจ้ากระต่ายเนี่ยเขาจะ color blind นะคะหรือว่าเซ่อหมางนะคะหมายถึงตาบอดสีค่ะกระต่ายจะตาบอดสีแต่ว่าถึงแม้จะตาบอดสีนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยสามารถมองในตอนกลางคืนได้ยิ่งยวดยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคนเห็นอักษรจีนที่อยู่ไกลๆตรงโน้นไหมคะภาษาจีนอ่านว่าเทียนฉือฮวาเหวียนเทียนฉือฮวาเหวียนคำว่าเทียนฉือแปลว่านางฟ้าค่ะและฮวาเหวียนฮวาเหวียนแปลว่าสวนดอกไม้เทียนฉือฮวาเหวียนก็เลยแปลว่าสวนนางฟ้านั่นเองค่ะส่วนคำศัพท์คำว่าสระนะคะใช้คำว่าฉือแปลว่าสระน้ำปลาภาษาจีนคือหยูสระน้ำเลี้ยงปลานะคะก็จะใช้คำว่าหย่างหยูฉือหย่างหยูฉือให้ตอนนี้เรามาอยู่ที่ใหม่อีกแล้วนะคะตอนนี้มาอยู่ที่ Angel's Garden ค่ะสวนนางฟ้าสวนของเราเองก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมใดๆของที่นี่กันนะคะเรามากินอู่ชันกันก่อนดีกว่าค่ะข้าวเที่ยงหิวแล้วมาแล้วค่ะอาหารกลางวันของเราในมื้อนี้นะคะเริ่มด้วยสลัดเลยค่ะภาษาจีนคืออะไรทุกคนชาลาแปลว่าสลัดค่ะ我很喜欢吃沙拉ฉันชอบกินสลัดมากส่วนเมนูนี้ก็คือซุปเห็ดค่ะซุปเห็ดภาษาจีนก็คือหมัวกูทัง我很喜欢喝หมัวกูทังฉันชอบกินซุปเห็ดมากส่วนเมนูนี้เพชรจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะแต่เห็นสีเหลืองๆข้างบนตรงนี้นะคะก็คือหอยค่ะส่วนตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนกล้วยไม้ค่ะทุกคน我们这些花都从泰国来的，哎，这个叫万代兰，哎，这个是我们台湾从泰国引进了做切花，外销日本。ดอกกล้วยไม้ที่นี่มาจากประเทศไทยค่ะเรียกว่าดอกกล้วยไม้แวนด้าภาษาจีนใช้คำว่าว่านใต้หลานก็คือกล้วยไม้แวนด้าค่ะ
ส่วนคำว่ากล้วยไม้นะคะไม่ได้บอกถึงชนิดของเขาเนี่ยก็จะใช้คำว่าหลานฮวาหลานฮวาดอกกล้วยไม้ค่ะสวยมากๆเลยใช่ไหมคะเป็นดอกไม้ที่ไต้หวันเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศไทยแล้วก็นำไปตัดส่งขายต่อให้กับญี่ปุ่นค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลามาทำ DIY ช่อดอกไม้กันแล้วค่ะคุณป้าที่ใส่ผ้ากันเปื้อนสีม่วงคนนี้นะคะเป็นเจ้าของสวนนางฟ้าแห่งนี้ค่ะจะเป็นคนที่มาสอนเราทำ DIY ช่อดอกไม้กัน那你们都住哪里啊？泰国的哦，哦，真不容易呢。今天非常好，很高兴看到你们来到我们天使花园。现在我们就来做简单的 DIY。首先，我要新鲜的螃蟹皮。fresh from the tree。因为红花要绿叶配，才能够显现它的美。那因为红花就是要绿叶配才漂亮，所以现在我们就先把我们手上的花先稍微整理一下，我们看一看有没有瑕疵的，或是比较枯萎的，我们就把它拉掉。那这里像这个，这里有一点点瑕疵，我们把它修一下。修一下，看起来就很漂亮了。然后整理好以后，我们把它放在旁边。然后现在我们整理叶子，然后叶子的部分，因为我们手绑的地方不需要这个绿叶，因为这个绿叶如果碰到水的话，它会腐烂，腐烂的话产生细菌，那细菌产生的话，它的平差就会减少寿命，所以我们把它直接这样拉掉，然后呢，这样很漂亮。เรามาดูคำศัพท์และประโยคภาษาจีนกันดีกว่าค่ะคำศัพท์ที่น่าสนใจค่ะตัวแรกเพี้ยวเหลี่ยงเพี้ยวเหลี่ยงสวยเสียชื่อเสียชื่อตำหนิคู่เหว่คู่เหว่เหี่ยวเฉาเย่จื่อเย่จื่อใบไม้细菌细菌แบคทีเรียมาดูประโยคที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ因为红花要绿叶配才漂亮เพราะดอกไม้สีแดงต้องคู่กับใบไม้สีเขียวถึงจะสวย所以现在我们就先把花稍微整理一下ดังนั้นตอนนี้เราจะจัดดอกไม้ในมือเราก่อนเล็กน้อยสองประโยคนี้นะคะเป็นประโยคที่มาคู่กันค่ะเพราะว่าอินเว่ยมักจะใช้คู่กับสัวอีค่ะอินเว่ยแปลว่าเพราะว่าสัวอีแปลว่าดังนั้นเพราะว่าดังนั้นในภาษาจีนก็คืออินเว่ยสัวอีนั่นเองค่ะมาดูคำศัพท์กันต่อเลยนะคะหงฮวาหงฮวาดอกไม้สีแดงลู่เย่ลู่เย่ใบไม้สีเขียวเพ่เพ่คู่ฉายฉายถึงจะเพี้ยวเหลี่ยงเพี้ยวเหลี่ยงสวย现在现在ตอนนี้花花ดอกไม้稍微稍微เล็กน้อย整理整理จัดระเบียบ可以的话，我们下一个步骤，我们就要把它放在我们的包装纸上面哦，因为这个包装纸就是要保护我们的花。对，所以我们先配，然后我们先比一下长度，然后这里因为我们要保水，所以这里要剪整齐，这里要整齐。มาดูคำศัพท์และประโยคภาษาจีนกันค่ะเริ่มที่คำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะตัวแรกคือปู่โจปู่โจขั้นตอนเป้าจ้วงจื่อเป้าจ้วงจื่อกระดาษห่อ长度长度ความยาวเจียนเจียนตัด整齐整齐เป็นระเบียบเรียบร้อยมาดูประโยคที่น่าสนใจกันต่อเลยค่ะ这个包装纸就是要保护我们的花กระดาษห่อนี้มีไว้เพื่อปกป้องดอกไม้ของเรา
包装纸包装纸กระดาษห่อ保护保护ปกป้องหรือรักษา花花ดอกไม้ ประโยคถัดไปค่ะ这里要剪整齐ตรงนี้เราต้องตัดให้เรียบร้อยเจียนเจียนตัด整齐整齐เป็นระเบียบเรียบร้อยถัดไปนะคะเราจะเอาชันจินจือชันจินจือหรือกระดาษทิชชู่เนี่ยมาห่อไว้ที่ก้านค่ะแล้วก็นำไปจุ่มน้ำเพื่อให้ดอกไม้ยังรักษาความชุ่มชื้นไว้อยู่ค่ะแต่ประเด็นก็คือเพชรรู้สึกว่าเพชรทำดอกไม้กับใบออกมาไม่สวยเลยสักนิดค่ะทุกคนคือเพชรก็พยายามที่จะเอาสกอตเทปมาช่วยทำให้มันดูไปทางเดียวกันแล้วนะคะดึงออกทำใหม่จนคนอื่นเขาไปขั้นตอนอื่นกันแล้วแต่ของเพชรก็ยังไม่สวยสักทีค่ะทุกคนบางทีงาน DIY แบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับเพชรจริงๆก็ได้ค่ะทุกคนค่ะเราก็จะเอาก้านดอกไม้ห่อทิชชู่ไปจุ่มน้ำค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาห่อด้วยพลาสติกแล้วก็เอาหนังยางมามัดค่ะสถานการณ์ตอนนี้ก็คือคนอื่นห่อจะเสร็จแล้วค่ะทุกคนแต่เพชรเพิ่งเริ่มมาห่อเองค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะเพชรก็พยายามทำให้มันสวยอย่างสุดฝีมือแล้วนะคะจนพี่ที่ดูแลเราเนี่ยน่าจะสัมผัสได้ถึงความพยายามอย่างสุดฤทธิ์ของเพชรแต่ว่ามันก็ยังไม่ออกมาสวยสักทีเขาก็เลยพยายามที่จะเข้ามาช่วยค่ะพี่คนที่1เข้ามาช่วยแล้วมันก็ยังไม่สวยอีกพี่คนที่2ก็เลยเข้ามาช่วยอีกแรงค่ะเอากระดาษเพชรออกแล้วก็ใส่ให้ใหม่เลยแต่ทุกคนดูสิคะขนาดพี่เขาช่วยแล้วดอกไม้เพชรยังดูอ่อนแรงอยู่เลยค่ะทุกคนช่วยเพชรด้วยทุกคนจะเห็นได้จากสีหน้าเพชรเลยนะคะว่าเพชรผิดหวังมากฉันทำอะไรอยู่เนี่ยจนกระทั่งคุณป้าค่ะทนเห็นสภาพดอกไม้เพชรไม่ไหวแล้วก็เลยเอาไปช่วยทำใหม่ให้ค่ะจนมาถึงขั้นตอนที่จะต้องรื้อสกอตเทปที่เพชรพันไว้ออกค่ะคุณป้าถึงกับบอกว่า真的也绑了那么多层，才会变形，都变形了。你绑得太紧了，竖一个就好，你竖到2个，所以它变成不听话了。好的คุณป้าบอกว่าเพชรใช้สกอตเทปพันแน่นไปนะคะทำให้ดอกไม้มันออกมาไม่สวยเลยเพชรรู้สึกว่าเพชรไปตั้งแต่ตอนนั้นแหละขั้นตอนการติดกาวมันก็ไม่สวยอีกต่อไปคุณป้าชุบชีวิตให้ดอกไม้เพชรแล้วนะคะทุกคนเปรียบเทียบตอนแรกกับที่คุณป้าทำให้ต่างกันเหลือเกินถ้าเกิดว่าทุกคนมาที่ไต้หวันแล้วก็มาทำกิจกรรมนี้นะคะอันนี้จะอยู่ที่250 NTD นะคะประมาณ250 บาทนั่นแหละ DIY is not my thing บอกเลยว่างานที่ต้องอาศัยฝีมือแบบนี้เนี่ยเพชรยังต้องฝึกอีกเยอะจริงๆค่ะแต่ก็ขอบคุณคุณป้าเจ้าของมากเลยนะคะที่มาช่วยชุบชีวิตช่อดอกไม้ให้เพชรนะคะส่วนในตอนถัดไปค่ะจีนแจ่มจ้านจะพาทุกคนไปที่ไหนอีกรอติดตามกันได้เลยนะคะบอกได้เลยว่าน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าสนุกมากเลยค่ะเจอกันในสัปดาห์ถัดไปค่ะเจ๊เจียน